ไปชมกันครับเครื่อง CNC Waterjet นะคะตัดหินนะคะชิ้นงานสวยงามเทคนิคครับเทคนิคเหมือนได้ใช้กระดาษทรายเหมือนใช้กระดาษทราย ออสเตรเลีย ขอบแล้ว